กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงที่มุ่งหวังให้เกิดการปรับโครงสร้างการผลิตภาคการเกษตรในระดับหมู่บ้านมีการจัดทำแผนธุรกิจเกษตรรายสินค้าในการเข้าถึงแหล่งทุนจากสถาบันการเงินเช่นธกส.กองทุนสงเคราะห์เกษตรกรและแหล่งทุนอื่นๆตลอดจนเข้าถึงนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่จำเป็นการทำเกษตรที่ได้มาตรฐานเพื่อยกระดับการผลิตของหมู่บ้านโดยตั้งเป้าหมายให้ร้อยละ 80 ของหมู่บ้านเป้าหมายทั้งหมดสามารถขับเคลื่อนแผนธุรกิจเกษตรรายสินค้าจนสำเร็จสามารถยกระดับรายได้เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการมากกว่า 180,000 บาทต่อคนต่อปีโดยมีรายได้เงินสดสุทธิทางการเกษตรเพิ่มขึ้นร้อยละ 5 ต่อปีซึ่งพิจารณาจากการคัดเลือกโครงการที่เกิดจากความต้องการของหมู่บ้านที่บรรจุไว้ในแผนพัฒนาหมู่บ้านดงเรืองหมู่ที่ 6 ตำบลหนองเม็กอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีมีประชากรจำนวน 773 รายและประกอบอาชีพเกษตรกร 697 รายบนพื้นที่การเกษตรโดยประมาณ 2,400 ไร่ส่วนใหญ่ทำการเกษตรคือทำนาและทำไร่และประสบปัญหาด้านการเกษตรเช่นปัญหาผลผลิตตกต่ำจากการเข้าทำลายของศัตรูพืชปัญหาแหล่งทุนการผลิตปัญหาด้านการตลาดเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุดรธานีได้เตรียมการสนับสนุนโครงการดังกล่าวโดยมีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงระดับอำเภอเพื่อเข้าร่วมสนับสนุนการทำงานและได้ขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดลงนามคำสั่งแต่งตั้งทีมอำเภอซึ่งประกอบด้วยนายอำเภอประธานคณะทำงานเกษตรอำเภอเป็นรองประธานคณะทำงานและคณะทำงานได้แก่ปลัดอำเภอที่ได้รับมอบหมายพัฒนาการอำเภอท้องถิ่นอำเภอนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันพื้นที่ที่ดำเนินการผู้ใหญ่บ้านพื้นที่ที่ดำเนินการผู้แทนสภาเกษตรกรประจำตำบลผู้จัดการสาขาธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรผู้แทนสำนักงานประมงจังหวัดอุดรธานีผู้แทนสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุดรธานีผู้แทนสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานีผู้แทนสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดอุดรธานีผู้แทนศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุดรธานีผู้แทนโครงการชลประทานจังหวัดอุดรธานีและนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรสำนักงานเกษตรอำเภอที่ได้รับมอบหมายเป็นคณะทำงานและเลขานุการโดยทีมอำเภอมีหน้าที่คัดเลือกอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านในหมู่บ้านเป้าหมายหมู่บ้านละไม่เกิน3คนและแบ่งพื้นที่รับผิดชอบจัดทำและขับเคลื่อนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้านและแผนพัฒนาธุรกิจเกษตรรวมถึงจัดทำ VTR ตัวอย่างหมู่บ้านและชี้แจงการดำเนินโครงการในการประชุมประจำเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้านมีการมอบหมายให้ธกส.อำเภอเข้าร่วมสนับสนุนแผนธุรกิจการเกษตรเมนูอาชีพการเกษตรและรายงานผลการดำเนินงานต่อ SC จังหวัดและผู้ว่าราชการจังหวัดอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านดงเรืองมีหน้าที่ 1. ติดตามจัดเก็บและปรับปรุงข้อมูลด้านการเกษตรของหมู่บ้านประจำทุกเดือนผ่านแอปพลิเคชันเกษตรพร้อม 2. ร่วมการจัดทำและขับเคลื่อนแผนพัฒนาการเกษตรของหมู่บ้าน 3. ถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีด้านการเกษตรให้กับเกษตรกรในหมู่บ้าน 4. เยี่ยมเยียนช่วยเหลือให้ข่าวสารแจ้งเตือนสถานการณ์การเกษตรให้กับเกษตรกรในหมู่บ้านและรายงานเหตุการณ์ฉุกเฉินเร่งด่วนและภัยพิบัติทางการเกษตรได้อย่างท่วงทีต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 5. ติดตามผลการดำเนินงานของหมู่บ้านและรวบรวมรายงานเสนอต่อคณะกรรมการหมู่บ้านทีมอำเภอและเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุดรธานีซึ่งจะมีการประชุมติดตามผลการดำเนินงานเป็นประจำทุกเดือนสวัสดีค่ะ
นางบันเย็นดงอาจพยาบาลบันดงเรื่องหมู่ 6 ตำบลดงเม็กแล้วก็ยังเป็นร่องประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มปุ๋ยอินทรีย์บันดงเรื่องแต่ก่อนหมู่ 6 ดงเรื่องนี่จะเป็นเกษตรกรที่เฮ็ดหน้าเฮ็ดไร่เฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันวันนี้ก็หลังจากเฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันแล้วเฮาก็มาเฮ็ดผักปลูกผักมาเพื่อเฮาบริโภคการที่เฮาสิบริโภคเฮาต้องเฮ็ดมันปลอดภัยไว้ก่อนเพราะว่าปลอดภัยผู้ปลูกปลอดภัยผู้กินปลอดภัยแต่หลังจากนั้นก็มีสมาชิกก็มาเฮ็ดที่ในเนี่ย4 ไร่ 3 งานเพราะว่าเฮ็ดจังไดมันจังสิเกิดรายได้เฮ็ดแบบใดจังสิมีรายได้ตลอดปีหลังจากเฮาว่างจากงานเฮ็ดนั่นแล้วเฮาก็มาปลูกผักแล้วเฮ็ดจังไดมันจังสิยั่งยืนจังสิเกิดรายได้ประจำเฮาก็มาซอยกันคิดมาร่วมกลุ่มกันหลังจากเข้าร่วมกลุ่มกันแล้วเฮาก็มีการไปจดวิสาหกิจชุมชนกลุ่มปุ๋ยอินทรีย์กับสำนักงานเกษตรอำเภอหนองหานก็มีหลายหน่วยงานให้ความสนับสนุนจนได้รับยกระดับเป็นพักแปลงใหญ่ของอำเภอหนองหานเพื่อลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตกว่าสิเฮาสิมีความต้องการว่าสิเอาประเภทผักจังเล็ดโอกกินโอกเสียวจักร้อยเสียวจักพันเฮากะจิ้มใส่นี่เพราะว่ากระถาดนี่มัน100 หลุมบ่ล่ะเฮากะเฮ็ดไปตามที่เฮาจะต้องการค่ะถ้าได้โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ดีก็ทำให้สมาชิกหรือว่าเกษตรกรในบ้านดงเรื่องนี่มีรายได้เพิ่มขึ้น